สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีสถานที่และพิธีกรรมต่างๆที่คนท้องไม่ควรเฉกเข้าใกล้ซึ่งคนโบราณห้ามไว้เนื่องจากอาจมีสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาวนเวียนพรากลูกในท้องไปได้เพราะคุณแม่มักจะมีจิตใจที่อ่อนและเด็กในท้องไม่มีบารมีมากพอที่จะป้องกันตัวเองได้สถานที่คนท้องไม่ควรเฉกเข้าไปใกล้เด็ดขาดได้แก่วัดโรงพยาบาลห้องเก็บศพป่าช้าสุสานห่วงซุยโรงฆ่าสัตว์ทางสามแพร่งและอื่นๆพิธีกรรมที่คนท้องไม่ควรเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดได้แก่พิธีสวดพานยักษ์พิธีรับขันงานศพพิธีร้างป่าช้าย้ายบ้านย้ายสำนักงานใหญ่พิธีผูกข้อมือพิธีไล่เสน่ห์จังไรไล่พูดผีพิธีบวชพระทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเป็นเรื่องของความเชื่อของคนสมัยโบราณที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้และยังกล่าวว่าอาจจะทำให้เด็กเสียชีวิตห้ามคนท้องเฉกเข้าใกล้และเข้าร่วมพิธีอย่างเด็ดขาดไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะอาจเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กในท้องเสียชีวิตได้เหมือนอย่างเรื่องที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้แม้แต่หมอและการพิสูจน์ทางการแพทย์ก็ยังพิสูจน์หาเหตุผลของการเสียชีวิตของเด็กทารกในท้องไม่ได้เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งมีแฟนขณะที่เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งเกิดข้อผิดพลาดในการคุมกำเนิดทำให้ตั้งท้องแต่เธอไม่ได้คิดที่จะทำลายเด็กเธอบอกก็ดีเหมือนกันจะได้มีเด็กเป็นเพื่อนเมื่อเด็กอยากมาเกิดเธอก็ตั้งใจจะเลี้ยงเด็กไว้เป็นเพื่อนด้วยกันเธอดรอปการเรียน1 ปีตั้งใจให้คลอดก่อนและค่อยกลับไปเรียนใหม่เธอไปฝากครรภ์ตามปกติที่หมอนัดจนอายุครรภ์ได้6 เดือนกว่าเด็กก็ปกติดีทุกอย่างจนมีเหตุการณ์หนึ่งพี่ชายของเธอรับราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงรายจะบวช15 วันบอกให้แม่และน้อง2 คนไปร่วมงานบวชของเขาด้วยแม่และพี่สาวเดินทางไปก่อนล่วงหน้า1 อาทิตย์ตัวเธอรอมาหาหมอตามนัดก่อนแล้วค่อยเดินทางตามไปทีหลังเธอตีตั๋วรถนอนอย่างดีในสมัยนั้นทุกอย่างก็ปกติดีเด็กในท้องก็ดิ้นและดูท้องดังตุ๊บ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 ในท้องพอถึงเวลาทำพิธีสวดบวชพระแม่เดินมาบอกว่าให้เธอออกไปนั่งรอข้างนอกโบสถ์ก่อนเพราะถ้าอยู่ฟังเดี๋ยวเด็กในท้องจะเสียชีวิตได้เธอตอบแม่ไปว่าเธอไม่เชื่อเรื่องนี้หรอกลูกของเธอยังดิ้นปกติดีแต่แค่พระสวดบวชพระมาเกี่ยวอะไรกับเด็กในท้องเธอก็อยากพิสูจน์เหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเหรออย่างที่ได้ยินกันมานานแล้วหรือเปล่าแม่บอกว่าดื้ออย่ามาเสียใจภายหลังก็แล้วกันจะเชื่อโบราณไว้บ้างก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรเธอตอบก็อยากพิสูจน์เหมือนกันไม่ไปไหนจะนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่าจะทำพิธีบวชพระเสร็จดูเซฟว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพอเสร็จพิธีบวชพระพี่ชายแล้วตอนเย็นเธอก็เดินทางกลับกรุงเทพเลยทุกอย่างก็ราบรื่นดีไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกไม่ปวดท้องไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นพอมาถึงกรุงเทพได้1 วันเธอเริ่มสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมลูกในท้องของเธอไม่ดิ้นไม่ดูดตุ๊บเหมือนอย่างที่เคยเป็นเธอเลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้นหมอก็ตรวจอัลตราซาวด์และเอ็กซเรย์ดูปรากฏว่าเด็กเสียชีวิตแล้วหมอรับแอดมิททันทีเพราะเดี๋ยวคันเป็นพิษแม่จะอันตรายต้องรีบเอาเด็กออกมาโดยฉีดยาเร่งคลอดผ่านน้ำเกลือ2 ขวดเธอก็ยังไม่ปวดท้องคลอดหมอเลยต้องใช้เข็มฉีดยาเร่งคลอดที่ทางหน้าท้องเธออีก1 เข็มประมาณ1 ชั่วโมงจึงคลอดเด็กออกมาได้เป็นเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารักหล่อเหลาเลยทีเดียวหมอบอกว่าขอศึกษาสาเหตุการตายของเด็กได้ไหมเธอตอบว่าได้เธอก็อยากรู้สาเหตุเหมือนกันว่าเด็กตายเพราะอะไรและเธอขอผลการวิเคราะห์ของหมอด้วยเพราะเธออยากรู้มากผลการชันสูตรออกมาดังนี้ 1. ไม่พบสาเหตุการเสียชีวิตของเด็ก 2. ไม่มีอาหารเป็นพิษที่ทำให้เด็กเสียชีวิต 3. ไม่มีสารเคมีหรือยาพิษใดๆที่ทำให้เด็กเสียชีวิต 4. ไม่มีสิ่งแปลกปลอมใดๆที่เป็นสาเหตุให้เด็กเสียชีวิตสรุปไม่ทราบสาเหตุของการเสียชีวิตของเด็กแต่เด็กมีร่างกายครบ32ทุกประการไม่มีส่วนใดถูกทำลายหมอยังถามเธออีกว่าไปทำอะไรมาบ้างเธอก็เล่าให้หมอฟังว่า
นั่งรถทัวร์ตั๋วนอนไปจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมพิธีบวชพระของพี่ชายและเดินทางกลับไม่รู้ว่าเด็กเสียชีวิตเพราะนั่งอยู่ในโบสถ์ขณะที่ทำพิธีสวดบวชพระหรือเปล่าเห็นโบราณห้ามไว้แต่เธอไม่เชื่อหมอฟังและบอกว่าไร้สาระไม่เกี่ยวข้องกันเธอก็เริ่มอยู่ในใจเหมือนกันหรือว่าจะจริงอย่างโบราณว่าไว้ต่อมาผ่านมาอีก2 ปีเธอตั้งท้องอีกอายุครรภ์6 เดือนกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างปกติดีเด็กดิ้นดูตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนเดิมแม่มาชวนให้เธอไปเป็นเพื่อนเพราะแม่เริ่มแก่แล้วแต่อยากเข้าพิธีสวดพานยักษ์ไล่เสน่ห์จังไรของไม่ดีออกจากตัวเพราะนานแล้วไม่ได้ทำสมัยก่อนแม่ไปกับเพื่อนตอนนี้เพื่อนแม่เสียชีวิตกันหมดแล้วแม่บอกว่าแม่จะเข้าไปทำพิธีคนเดียวให้ลูกนั่งรออยู่ที่ศาลาที่วัดจัดให้คนพักรอสำหรับผู้ที่ไม่เข้าร่วมพิธีเธอก็ไปนั่งรอในศาลานั้นพอถึงเวลาสวดเสียงดังมากและสวดนานมากกว่าจะเสร็จตอนสวดใกล้เสร็จเธอรู้สึกว่ามีเสียงในท้องเธอดังกรึกเหมือนสายอะไรขาดไม่รู้แต่ก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรพอกลับมาบ้านได้1 วันเธอบอกแม่ว่าทำไมลูกไม่ดิ้นอีกแล้วและเธอก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกหมอทำการตรวจอัลตราซาวด์เหมือนเดิมผลปรากฏว่าเด็กเสียชีวิตแล้วก็แอดมิดทำเหมือนเดิมเป็นเด็กผู้ชายผิวขาวหน้าตาดีน่ารักหมอบอกว่าขอชันสูตรและวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กด้วยนะอยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไรหมอถามว่าครั้งนี้ไปทำอะไรมาเธอก็ตอบว่าเปล่าแม่พาไปสวดพานยักษ์และเธอก็นั่งรออยู่ข้างนอกศาลาสำหรับคนที่ไม่เข้าร่วมพิธีก็กลับบ้านแต่ไม่รู้สาเหตุนี้หรือเปล่าหมอบอกว่าไร้สาระศพของเด็กพิสูจน์การตายและเป็นการศึกษาเธอบอกยินดีแต่ขอทราบผลชันสูตรด้วยเธอก็ได้รับผลพิสูจน์เหมือนกับคนแรกไม่มีผิดเลยไม่พบสาเหตุของการเสียชีวิตคุณผู้ฟังลองคิดดูสิคะว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง 1. ห้ามคนท้องเข้าไปในโบสถ์ร่วมพิธีบวชพระ 2. เห็นคนท้องห้ามคนท้องเฉียดเข้าใกล้วัดในพิธีสวดพานยักษ์แค่ได้ยินเสียงพระสวดแต่ก็ไม่ได้เข้าร่วมพิธีเพราะเธอเองก็กลัวเสียลูกชายคนที่2ไปเหมือนกันแต่ในครั้งนี้เธอก็เสียลูกชายไปอีกในพิธีที่คนโบราณห้ามไว้แต่เธอไม่เชื่อทั้งที่เธอไม่ได้เข้าร่วมพิธีนั่งรอข้างนอกแต่เสียงของการสวดพานยักษ์มันก็ได้ยินอยู่ดีดังโบราณพูดไว้จริงๆสำหรับตัวเธอเริ่มเอะใจและเริ่มเข็ดขยาดเหมือนกันเพราะเธอเสียลูกในครรภ์ของเธอไป2 ท้องแล้วแม้จะต่างพิธีกรรมก็ตามสวัสดีค่ะ